ษานะครับแล้วจะมีองค์ประกอบอีกอันหนึ่งก็คือองค์ประกอบที่ 6 เรื่องของด้านทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมการดำเนินการจะคล้ายๆกับองค์ประกอบที่ 3 ก็คือจะต้องมี PDCA นะครับเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังทีนี้เรามาดูเมื่อสักครู่พี่บอกแล้วนะครับว่าองค์ประกอบที่ 3 มี 2 ตัวบ่งชี้มี 3.1 กับ 3.2 ทีนี้ไอตัวบ่งชี้ที่ 3.2 ก็จะสนใจที่ 3.2 นะครับ 3.2 จะมีหัวข้อที่ต้องผ่านการประเมินทั้งหมด 6 หัวข้อนะครับหัวข้อที่ 1 นะครับก็คือเราเนี่ยต้องจัดทำแผนพัฒนานักศึกษาส่งเสริมผลการเรียนรู้ตามกรอบมาตรฐานคุณวุฒิระดับอุดมศึกษาแห่งชาติทุกด้านเรารู้ไหมครับว่ากรอบมาตรฐานคุณวุฒิระดับอุดมศึกษามีทั้งหมดกี่ด้านไม่ทราบใช่ไหมครับนี่ครับเปิดหน้าแรกดูเรื่องของการเทียบค่ากิจกรรมตามกรอบมาตรฐานคุณวุฒิระดับอุดมศึกษา TQF ครับผมมีหมด5ด้านอันนี้คือเป็น TQF อย่างน้อยนะครับที่ทุกมหาวิทยาลัยจะต้องมีนะครับแต่ก็จะมีที่แตกต่างกันไปอย่างเช่นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ถ้าจำไม่ผิดเขาเพิ่มเป็น9ตัวนะครับเพิ่มจากอันนี้อีก4นะครับอันนี้คือขึ้นอยู่กับแต่ละมหาวิทยาลัยนะครับในการดำเนินการของเราเนี่ยเราขอแค่5ตัวพอ5ตัวเราก็ยังทำก็จะไม่ไหวนะครับ เราอย่าเพิ่มนะครับเรามีแผนไหมแผนที่มันสอดคล้องกับ TQF ไหมนะครับถ้ามีไปดูข้อที่2ข้อที่2นะครับมีกิจกรรมให้ความรู้และทักษะการประกันคุณภาพแก่นักศึกษาไหมก็คือมหาวิทยาลัยมีการชี้แจงไหมว่าการประกันคุณภาพเป็นยังไงทำแบบไหนแล้วนักศึกษามีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรบ้างนะครับถ้าเกิดว่าผ่านข้อ1ผ่านข้อ2เสร็จไปดูข้อที่3ครับก็คือนักศึกษาเนี่ยได้นำความรู้ด้านประกันคุณภาพเนี่ยไปใช้ในการจัดกิจกรรมที่ดำเนินการอย่างก็คือนักศึกษาระดับปริญญาตรีครับจะต้องจัดกิจกรรมอย่างน้อย5ประเภทตาม TQF ด้านคุณธรรมด้านความรู้ปัญญาความสัมพันธ์แล้วก็การวิเคราะห์เชิงตัวเลขเราจะต้องจัดกิจกรรมให้ครบทุกด้านนะครับถ้าเกิดว่าเป็นบัณฑิตศึกษาให้เลือกเอาอย่างน้อย2ด้านนะครับเราจะต้องมีหลักฐานแสดงให้คณะกรรมการตรวจสอบเห็นว่าเรามีการจัดแบบนี้จริงๆอันนี้คือ3ข้อนะครับมาดูข้อที่4นะครับมีการสนับสนุนให้นักศึกษาสร้างเครือข่ายการพัฒนาคุณภาพภายในคณะและระหว่างคณะและมีกิจกรรมร่วมกันไหมเรามีการพูดคุยเรื่องของกิจกรรมการพัฒนาคุณภาพระหว่างคณะสถาปัตย์วิทยาศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์ไหมหรือเป็นคณะสถาปัตย์ที่อยู่ต่างสถาบันก็ได้นะครับมีการพูดคุยตรงนี้ไหมนะครับถ้ามีก็แสดงหลักฐานให้ดูก็ผ่านไปข้อที่4นะครับมาข้อที่5ครับมีการประเมินความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของแผนการจัดกิจกรรมพัฒนานักศึกษาไหมนะครับถ้ามีการประเมินความสำเร็จก็มาดูข้อ6ครับมีการนำผลการประเมินอันเนี้ยไปปรับปรุงแผนหรือว่าปรับปรุงการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนานักศึกษาไหมนะครับเราจะเห็นว่าข้อที่1ข้อที่5และข้อที่3มีความเกี่ยวข้องกันข้อที่1ต้องมีแผนเห็นไหมครับมีการจัดทำแผนไหมข้อที่5ครับมีการประเมินความสำเร็จตามแผนไหมข้อที่6มีการนำการประเมินนั้นไปปรับปรุงไหมมันก็จะเข้ากระบวนการ PDCA นะครับก็คือเรื่องของวงจรพัฒนาคุณภาพนะครับอันนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าเป็นวงจรมีความเป็นมาอย่างไรนะครับดู Google นะครับที่ไม่ได้ไปตรงนี้นะครับPDCA มีอะไรบ้างก็คือมีเรื่องของการวางแผนนะครับกำหนดเป้าหมายวิธีการกระบวนการให้บรรลุเป้าหมายนั้นๆนะครับต้องมีการกำหนดตัวบ่งชี้ก็คือมีการกำหนดว่าโครงการนี้เราใช้ตัวอะไรชี้วัดความสำเร็จของโครงการนะครับหลังจากนั้นก็คือปฏิบัติตามแผนนะครับในระหว่างการปฏิบัติถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเราก็ต้องมีการปรับปรุงแผนการดำเนินการเพราะฉะนั้นไอ้ตัว D ตัวนี้นะครับมันก็จะมี PDCA อยู่ข้างในเหมือนกันนะครับ
เรามี PDCA ใหญ่เสร็จนะครับมีการวางแผนเสร็จเรามีการปฏิบัติ แต่ถ้าหากว่าในนั้นมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น เราก็ต้องกลับมาปรับแผนใหม่ก็เหมือนกับว่ามีวงจร PDCA ย่อยๆอยู่ในตัวดีนะครับเป็นแบบนี้ต่อไปเป็นการตรวจสอบครับเก็บรวบรวมข้อมูลการตรวจสอบให้สอดคล้องกับตัวชี้วัดที่เรากำหนดไว้ในแผนนะครับ เสร็จแล้วก็มีการดำเนินการปรับปรุงให้เหมาะสมในการดำเนินการครั้งต่อไป อันนี้คือ PDCA คร่าวๆถ้าเราจะศึกษารายละเอียดเราไปดู Google ครับเยอะมากต่อไปมาเรื่องของการเขียนโครงการไปเร็วนะครับเลือกเร็ว เริ่มต้นของการเขียนโครงการนะครับ เราไม่ได้เริ่มด้วยต้นด้วยตัว P นะครับ แต่เราเริ่มต้นด้วยตัว A นะครับ ก็คือเอาปัญหาอุปสรรคแนวทางแก้ไขของการดำเนินการครั้งที่แล้ว มาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ พอมาเอามาวิเคราะห์เรียบร้อยแล้ว เราถึงจะตั้งแผนนะครับ ตั้งแผนโครงการว่าปีนี้โครงการเราปีเรามีปัญหาอุปสรรคแบบนี้ปีนี้เราทำยังไงนะครับเมื่อวางแผนเสร็จก็ปฏิบัติตามแผนนะครับ แล้วก็ตรวจสอบประเมินผลพอประเมินผลเสร็จเราก็ดูว่าแนวทางแก้ไขปรับปรุงในครั้งนี้เป็นยังไงแล้วก็วนกลับไปใหม่นะครับวนกลับไปปีถัดไปปุ๊บเราก็เอาตัวนี้นะครับแนวทางการแก้ไขปรับปรุงเนี่ยกลับไปทำแผนใหม่นะก็วนไปแบบนี้เรื่อยๆถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้ส่งรุ่นต่อรุ่นไปได้เรื่อยๆพี่เชื่อว่าโครงการของน้องรับรองว่ามันจะถูกพัฒนาไปขึ้นเรื่อยๆได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ที่เรายังขาดอยู่ไม่ว่าจะเป็นของคณะเองถ้าพี่มีข้อมูลที่อาจจะขอโทษด้วยละกันนะครับหรือว่าของส่วนกลางเองเราไม่มีการส่งต่อรุ่นต่อรุ่นนะครับอันนี้คือปัญหาเราก็เกิดปัญหาเดิมๆย้ำอยู่กับที่ปัญหาคนไม่เข้าคนน้อยคนไม่สนใจคนไม่รู้อันนี้คือปัญหาที่มันเป็นคลาสสิกสำหรับกิจกรรมมากนะครับที่บางคนเองก็มีปัญหาแบบนี้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์การนักศึกษาจัดก็มีปัญหาถ้าเกิดว่าเป็นโครงการที่ไม่ได้บังคับให้เขาร่วมแล้วเกิดแบบนี้เหมือนกันอันนี้เป็นขั้นตอนการดำเนินโครงการที่เป็นการปฏิบัตินะครับ ก็คือตอนนี้เราจะต้องเสนอแผนโครงการประจำปีให้กับองค์การนักศึกษาแต่พี่จำวันที่ว่าเป็นช่วงนี้นะครับเพราะว่าเราจะพิจารณางบประมาณกันอาทิตย์หน้าตั้งแต่วันที่3นะครับมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ3 ถึง 8 มิถุนายนจะมีการพิจารณางบประมาณกันเพราะฉะนั้นการส่งโครงการเสนอแผนโครงการประจำปีคือต้องส่งช่วงนี้นะครับ เมื่อเสนอแผนโครงการประจำปีผ่านการพิจารณาเรียบร้อยแล้วเราได้งบประมาณมาแล้วนะครับ เราก็มาทำแบบเสนอโครงการ วันนี้เดี๋ยวพี่จะสอนเรื่องของการทำแบบเสนอโครงการนะครับ พอทำแบบเสนอโครงการเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จัดกิจกรรมนะครับจัดกิจกรรมตามแผนที่เราวางไว้พอจัดกิจกรรมเสร็จขั้นตอนสุดท้ายที่เราไม่ควรจะลืมคือเรื่องของการประเมินผลโครงการ วันนี้พี่ก็จะอธิบายเรื่องของแบบฟอร์มการประเมินผลโครงการด้วยนะครับโอเคนะนี่คือสเต็ปของการทำกิจกรรมนะครับของบางมดนะครับเสนอแผนเมื่อใกล้ถึงเวลาการจัดก่อนสักประมาณครึ่งเดือนเราก็มาทำแบบเสนอโครงการนะครับพอทำแบบเสนอโครงการเสร็จผ่านการอนุมัติเรียบร้อยก็จัดกิจกรรมพอจัดเสร็จก็ประเมินผลเคลียร์ไปเสร็จเป็นแบบนี้ไหมครับของที่นี่แบบนี้มั้ยแบบนี้นะครับโอเคเหมือนกันรายละเอียดโครงการได้โครงการนะมาดูนี่เลยครับในเอกสารเดี๋ยวพี่ให้เราดูในเอกสารนะครับดูไปตามที่เลยนะครับแบบเสนอโครงการครับแบบเสนอโครงการกิจกรรมนะครับมีชื่อโครงการอันนี้ไม่มีปัญหานะครับการเทียบค่ากิจกรรมการเทียบค่านี้นะครับถ้าเป็นกิจกรรมเต็มวันให้6 ชั่วโมงครึ่งวันให้3 ชั่วโมงถ้ามีกิจกรรมกลางคืนให้2 ชั่วโมงเต็มวัน6ครึ่งวัน3ถ้าเป็นกิจกรรมกลางคืน2ไม่ว่าน้องจะจัดคอนเสิร์ตตั้งแต่6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนสำหรับผู้เข้าร่วมคือแค่2 ชั่วโมงนะครับแต่ว่ามันจะมีเครดิตสำหรับคนจัดด้วยนะครับที่จะมีในนี้อยู่แล้วนะครับว่าใครเป็นคณะกรรมการโครงการได้เท่าไหร่ยังไงนะครับเป็นหัวหน้าโครงการเป็นนายกสโมเป็นกรรมการภาควิชานะครับอยู่ในนี้หมดนะครับ
มีอยู่นะครับมีอยู่นะครับตรงนี้จะเป็นชั่วโมงสำหรับผู้เข้าร่วมนะครับก็คือหลักง่ายๆเต็มวัน6คือวัน3ถ้ามีก็คือ2นะครับอันนี้จะเป็นสอดคล้องกับเรื่องของการนับชั่วโมงนะครับต่อไปการเทียบค่าตาม TQF อันนี้เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังทีหลังนะครับที่เป็นเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันจะต้องมีใบเทียบด้วยที่ลืมไปว่าพี่ก็มีนี่นะอันนี้เดี๋ยวพี่อธิบายทีหลังนะครับต่อไปอันนี้เป็นส่วนของเจ้าหน้าที่งานกิจกรรมก็จะอธิบายให้น้องฟังคร่าวๆวิสัยทัศน์มหาวิทยาลัยจะมีทั้งหมด5มุ่งนะครับของกิจกรรมเราก็คือจะอยู่ที่มุ่งทำลงปณิธานในการสร้างบัณฑิตที่เก่งและดีนะครับต่อไปเป็นเรื่องของความสอดคล้องต่อค่านิยมหลักของมหาวิทยาลัยก็คือ KM UTT Core Value นะครับจะมี2ตัวนะครับก็คือ Professionalism กับ Integrity นะครับก็ใส่ไปนะครับว่ากิจกรรมอะไรที่สอดคล้องไอ้ส่วนนี้ก็คือจะเป็นส่วนของพวกพี่นะครับที่เป็นคนทำให้นะครับต่อไปหน่วยงานที่จัดก็สโมสรนักศึกษาคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบนะครับอาจารย์ที่ปรึกษาหน่วยงานก็ใส่ไปว่าเป็นใครถ้าเป็นอาจารย์หลายท่านก็ใส่ไปหลายท่านได้นะครับแบบนี้ไม่มีปัญหานักศึกษาผู้รับผิดชอบโครงการก็คือหัวหน้าโครงการนะครับใส่ชื่อแล้วเบอร์มือถือไปต่อไปเป็นคณะกรรมการจัดโครงการถึงจะเป็นโครงการใหญ่ขนาดไหนมีคณะกรรมการจัดงาน100 คนเราก็ต้องใส่100 คนนะครับเหตุผลเพราะว่าพี่จะต้องเอาตัวนี้นะครับเอาไปลงบันทึกข้อมูลว่ากลุ่มคนเหล่านี้ก็คือเป็นคณะกรรมการจัดงานเราถึงจะมีเครดิตเพิ่มเข้าไปนะครับก็ใส่ตามแบบฟอร์มนะครับที่รหัสนักศึกษาชื่อสกุลภาควิชาชั้นปีหมายเลขมือถือตำแหน่งนะตำแหน่งขึ้นตำแหน่งในโครงการนะครับเป็นเลขานุการเป็นฝ่ายพัสดุเป็นฝ่ายสถานที่เป็นฝ่ายสวัสดิการเป็นฝ่ายประสานงานก็ใส่ลงไปนะครับระยะเวลาการดำเนินงานนะครับจะแบ่งเป็น2ช่วงระยะเวลานะครับก็คือระยะเวลาเต็มงานตั้งแต่วันที่เท่าไรถึงเท่าไรแล้วก็ระยะเวลาปฏิบัติงานวันที่เท่าไรครับอันนี้น่าจะมีปัญหาสถานที่ปฏิบัติงานก็ระบุชัดเจนนะครับระบุโรงเรียนตำบลอำเภอจังหวัดนะครับให้ชัดเจนถ้าเป็นสถานที่ในมหาวิทยาลัยก็ระบุห้องนะครับห้อง413อาคารสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบมจท.บางขุนเทียนนะครับประมาณนี้ผู้เข้าร่วมโครงการนะครับจะแบ่งทั้งหมดออกเป็นทั้งหมด4ประเภทนะครับนักศึกษากี่คนนักศึกษาในที่นี้ก็คือรวมถึงคณะกรรมการจัดงานด้วยเราไม่ต้องแบ่งนะครับว่าคณะกรรมการจัดงาน10 คนนักศึกษาเข้าร่วม20 คนไม่ต้องแบ่งแบบนี้นะครับให้ใส่ไปเลยครับว่านักศึกษาที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ทั้งหมดกี่คนนะครับอาจารย์นะครับก็รวมถึงผู้บริหารด้วยนะครับกี่คนเจ้าหน้าที่บุคลากรนะครับกี่คนบุคคลในชุมชนหรือว่านักเรียนกี่คนสมมุติว่าเราไปออกค่ายข้างนอกเราจะมีบุคคลในชุมชนเข้าร่วมโครงการเราด้วยแล้วก็ใส่ลงไปนะครับหลักการและเหตุผลวิธีการเขียนหลักการและเหตุผลก็คือเราต้องรู้ว่าในอดีตเป็นยังไงที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วปัจจุบันมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราต้องการให้อนาคตเป็นอย่างไรหรือว่าหลังจากจัดโครงการนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นงงไหมครับที่ผ่านมาเป็นยังไงปัจจุบันนี้มันเกิดอะไรขึ้นมันมีปัญหาอะไรแล้วพอจัดหลังเสร็จสิ้นโครงการนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้คือแนวทางในการเขียนโครงการโอเคไหมครับวัตถุประสงค์ถ้าเกิดว่าเราไปเซิร์ชดูใน Google หรือว่าไปหาคู่มือการบริหารโครงการนะครับมันจะระบุไว้เกี่ยวกับเรื่องของคำว่าสมาร์ทนะครับก็จะเป็นอักษรย่อต่างๆที่จำไม่หมดหรอกแต่ที่รู้ก็คือวัตถุประสงค์อันเนี้ยเขียนง่ายๆคือต้องสามารถวัดได้สมมุติเราต้องการจัดโครงการให้เกิดความเพื่อสร้างความสามัคคีระหว่างนักศึกษาเราต้องรู้ว่าจะเอาอะไรไปวัดเรื่องของความสามัคคีได้ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จุดประสงค์อันนี้จะไม่ชัดเจนแต่ถ้าเกิดเราเขียนหมายว่าเพื่อให้นักศึกษาได้รู้จักกันอะไรเงี้ยตัวชี้วัดก็คือเรื่องของการรู้จักชื่อว่า1 คนเนี่ยสามารถโดยเฉลี่ยแล้วรู้จักกี่คนรู้จักประวัติไหมอะไรแบบนี้นะครับอันนี้คือตัวชี้วัดวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ
อย่าเขียนเยอะ เขียน